เ
ากแรงต่อยคนเดียวแรงต่อยที่ทิ้งไปตอนหน้าหนา2 ปีที่แล้วไหนใครโดนทิ้งหรือโดนหนาส่งเสียงดังๆได้ไหมนะครับคนที่โดนทิ้งในฤดูกาลนี้จะเข้าใจดีว่าพอดาดาคิดว่าคิดถึงการต่อสู้ของมันสอง
เธอแบบน้ำพาเมื่อมาความสัมพันธ์สองเราบอกคืนเราพอรักเธอแบบน้ำพาพอแทบไปตามเราพอใจเท่านั้นอันนาอันนาอันพอใจพอตัวจริงอันเป็นจังไดแน่นอน
ไหนไหนโอ้ดูสองมือมาดูดูดูมาดูดู คือ